นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการทำซีรีส์เรื่องบ้านหลอน on sale EP ที่10นะฮะ3 ตอนสุดท้ายแล้ว EP นี้เราจะไปปราบคุณพี่นะครับผมสมอนนะฮะก็เขาจะเล่นของนะครับผมเดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นยังไงไม่ใช่สมรสมพรฉันทำผิดโอเคดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกับการเล่นของของเขาแล้วคำสาปของตระกูลนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกัน EP นี้แต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับดูกันเลยครับผมกับบ้านหลอน on sale EP ที่10ครับไปเลย Happy Halloween นะครับผมวันนี้มีวันเอาไพ่ผีๆมาตั้งหน่อยให้ดูจัดแบบบรรยากาศให้มันได้นึงดิฉันกำลังคิดว่าคำสาปของตระกูล Halloween ดูซีรีส์ผีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับชุมชนของดิฉันก็ได้ค่ะคำสาปของตระกูลไอ้พวกโง่ใส่ฉันต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองอีกแล้วโอฝากแก้คำสั่งของตระกูลด้วยนะโอโอฝากด้วยนะโอคำสั่งตระกูลแก้คำสั่งแก้คำสั่งแก้คำสั่งตระกูลคำสั่งโอ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยมึงมาจองกูใกล้อะไรขนาดนี้วะเนี่ยเขารักมึงจะโวยวายขนาดเล่ามิตรภาพฆ่าศัตรูไม่ใช่แล้วหูเป็นไงหายเจ็บยังเลยว่ะยังรู้สึกเจ็บอยู่เลยอ่ะแล้วก็จะยังได้ยินเสียงแปลกๆอยู่เลยอ่ะลอยมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะนี่ยังได้ยินอยู่เลยอ่ะเฮ้ยมึงพออธิบายได้ไหมว่าเสียงที่มึงได้ยินมันประมาณไหนอ่ะมันก็ครูดแกรกแบบเหมือนเสียงขูดอะไรบางอย่างอ่ะกูสังเกตตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละกูว่าที่มึงเจ็บกูตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ววะมีอะไรเหรอคะก็
ตรงเนี้ยมีผีเด็กลูกเสือยืนขูดกำแพงอยู่อะตอนที่มึงหัวใจหยุดเต้นไปอ่ะ กูว่ามึงน่าจะได้ของขวัญการเริ่มต้นชีวิตใหม่กลับมาด้วยว่ะ กูว่าตอนเนี้ยมึงมีความสามารถในการได้ยินเสียงวิญญาณแล้วว่ะ ไม่ได้โดนของเนาะ Oh my god แข่งกับพี่พีช Guess it พลังได้ยินเสียงผี โอ้ยทำไมปัญหาเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย แต่มันอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้ไงเฮียพีชเป็นตา ส่วนพี่โฮมอ่ะ ก็เป็นหูงี้ มันก็ต้องคู่กันปะ ถ้า ล่ะ แก้ปัญหาได้ก็ดีหรอก ไหนจะเรื่องเอกสารชุมชนของการอีกยังไม่ได้เคลียร์เลย แล้วเรื่องคำสาปของตระกูลกูอีก กูยังไม่รู้เลยซ้ำว่าคำสาปมันคืออะไรอ่ะ ดิฉันว่าเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้หรอกค่ะ ว่าคำสาปที่คุณโฮมพูดถึงคืออะไร แต่ดิฉันว่าต้องมีใครสักคนที่ประสงค์ร้ายกับคุณโฮมอยู่แน่นอนค่ะ มันสมพรนี่มันสุดมาก ดูจากตรงนี้ก็ปกติดีนะแต่ทำไมกูรู้สึกขนลุกแปลกๆวะ กัน เธอแน่ใจใช่ไหมว่าเอกสารที่ถูกขโมยมาอยู่ที่นี่แน่ ดิฉันก็ไม่แน่ใจ100%หรอกค่ะ แต่ดิฉันมีเรื่องที่ยังไม่ได้บอกทุกคน ดิฉันมีคลิปวิดีโอ หน้ารถคุณโฮมวันที่เกิดอุบัติเหตุค่ะ แต่ตอนที่ดิฉันไปถึง รถคันดังกล่าวก็ไม่อยู่แล้ว คุณโฮมพอจะรู้ใช่ไหมคะว่าเนี่ยรถของใคร ๆรถของป้าพร คนขับรถที่ดูน่ากลัวน่ากลัว เป็นคนขับแบบทำแน่เลยคนขับแบบว่าไปเบี่ยงชน ถ้าจำไม่ผิด ลงรถอยู่ที่หลังบ้านอะแต่ว่าเราต้องเดินผ่านโถงนี้กันไปก่อน โอ้รสนิยมแปลกมากสมก็เป็นตัวร้ายจริงๆอะ ดีนะที่เช็คแล้ววันนี้เนี่ยป้าพลอยไม่อยู่บ้านอะ ถ้าอยู่นะ ก็ช่วยทำความสะอาดหน่อยเถอะ ฝุ่นเยอะขนาดเนี้ย โอ๊ยปวดหูอีกแล้วอะ เฮ้ยเป็นไรอะเฮียมาช่วยดูพี่โฮมหน่อยดิ เป็นไรไม่รู้อะเฮีย ไอ้พีท เขามีคนปกป้องอยู่หรือเปล่า ไอ้พีทไอ้พีทไอ้พีทตื่นพีทไอ้พีทไอ้พีทตื่นไอ้พีทไอ้พีทตื่นเริ่มแปลกๆแล้วอะรีบไปจากที่นี่เถอะขึ้นมา ทำใจดีๆไว้ อุ้ม ก่อนนะ ผี เฮีย ขึ้นไปเลย อุ้มขึ้นบ่าไปเลย ปกป้องได้แข็งแกร่งเป็นไงล่ะ น้องโฮม อยากจะเล่นกับฉันนักใช่ไหม ได้
เอาหัวชนอีกไหมชนอีกสักรอบ โอ้ยภาพซ้ำเดจาวูเวอร์ รอบนี้ไม่ต้องพึ่งหมอ พึ่งแค่น้ำมนต์ DIY เฮ้ยนี่แกเอาน้ำมนต์มาฉีดหน้าเฮียเหรอ เอ้า ก็ได้ผลปะล่ะ เฮียเล่นสลบไปตั้งนานนะไม่รู้จะทำไง ก็เลยไปขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อวัดข้างๆมา ควรจะพาเฮียไปหาหมอก่อนด้วยซ้ คงช่วยหรอก ดูนู่น มีทั้งผ้าสามสีของเน่าของแปลกต่างๆ นี่ถ้าไม่โดนเล่นของแล้วจะเรียกว่าอะไร ไอพีทมึงดูอะไรกันแน่วะ ำโอ้ย เฮ้ย เป็นไรอะเฮียมาช่วยดูพี่ฮอปหน่อยดิ เป็นไรไม่รู้อะเฮีย น่ากลัวมาก ไม่เคยเจออะไรน่ากลัวขนาดนั้น สม มาก่อน กับเป็นวัน ลย ฮาโลวีนนี่เลือก AP มาปะเนี่ย ให้มันตรงวัน ไม่ กัน ใช่ ไหม ผีปกติอะหรือว่ากูโดนของวะ เฮ้ย เลือกได้ตรงวันมาก ก็ฟังดูสมเหตุสมผลดีนะคะ ตอบคำถามที่คาใจดิฉันมาตลอด คำถามอะไรอะแม่ ก็คำถามที่ว่าทำไมอสังหาทุกหลังของวิมานสุขมั่นถึงได้เคี้ยนเป็นพิเศษค่ะ กัน เธอกำลังจะบอกว่า ฮัลโหลเบส ฮัลโหลพี่พีทผมว่าผมกลับมาเจออะไรแปลกๆที่บ้านแล้วว่ะพี่ อะไรอะคือ เหมือนผมไม่ได้อยู่ในบ้านคนเดียวอะ คือไงนะหมายถึงว่าผีคนงานก่อสร้างคนเดิมเขากลับมาเหรอ ไม่ใช่พี่ คือบรรยากาศในบ้านมันดูวังเวงผิดปกติอะแล้วผมโคตรเจ็บคอ ทั้งที่ในบ้านไม่มีฝุ่นเลยนะพี่ มันแบบว่า เบส แย่แล้วค่ะ ลูกค้าที่ซื้ออสังหาทั้งหมดไป ส่งข้อความมาพร้อมๆกันเลย บอกแบบเดียวกันหมดว่าเจออะไรแปลกๆ มีอาการไอเจ็บคอรู้สึกอึดอัด เหมือนกันหมดเลยค่ะ ไอ้โฮมกูว่าครั้งนี้ไม่อันตรายกว่าทุกครั้งแล้วว่ะ เราไม่ได้กำลังสู้กับผี แต่เรากำลังสู้กับคนเล่นของอยู่ แบบนี้แม่งชัดเลย อินิกมา คน มน เวท จะขายภาพดีปะเนี่ย รอดูน้องวินเรื่องต่อไปเลยแล้วกันนะ ก็คือทำลายบ้านที่โฮมขาย ทำข ทุ นาก ด หลัง นี้มันจะไม่แรงไปเหรอครับ คุณผู้หญิง แรงเริงอะไรล่ะ แบบพวกมันเนี่ยนะ ใช้แค่ผีชั้นต่ำจัดการก็พอ กระจอกอย่างเนี้ย ไม่ต้องถึงมือตัวซีเครตที่ฉันมีหรอก ดูสิน่ากลัวมาก ตัวซีเคท เป็นไงบ้างคะคุณตำรวจ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกผมขอเปิดดูสักหน่อยนะครับ เชิญค่ะ จ่าเปิดเลยครับ ทางตาเหรอ มนทางตาเหรอ ผมก็ดูจนทั่วแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เจออะไรอย่างที่คุณกันว่าเลยนะครับ ถ้าเกิดคราวหลังยังเป็นอย่างนี้อีกเนี่ย ผมจะถือว่าเป็นการแจ้งความเท็จนะครับคุณกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ เฮ้ยรถประพรเขาจะเอารถไปซ่อนไว้ที่ไหนได้อะ ถ้ายังไงพวกผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับ ตัวครับ
คิดไปกันไม่ได้อะไร กูว่าเรามาถามจากปากคนที่น่าสงสัยกันเลยดีกว่า ยังไม่ตายลงมอเตอร์ไซค์ใน EP ก่อน มึงตอบกูมาในนี้นะ ว่าทำไมตำรวจเขาถึงไปค้นบ้านป้าพรแล้วไม่เจอรถป้าพรเขาเอารถไปซ่อนที่ไหน และป้าพรเขาเล่นของใช่ไหมตอบกูมาค่ะ เล่นบทนี้แล้วเขาจะตอบเหรอคะ โหแม่อะขอเล่นละครหนูไม่ได้หรอ นาป๊อกครับนาป๊อกพอจะเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ ว่านาป๊อกรู้อะไรเกี่ยวกับป้าพรบ้างไงนาป๊อกใจเย็นก่อนนะครับ ผมรู้ว่านาป๊อกกลัวครับ ผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่เนี่ยปลอดภัยครับ ผมรับรองได้ มีพวกผมอยู่ด้วยนะครับนาป๊อกช่วยหน่อยนะครับ เผื่อมันจะมีข้อมูลอะไรที่ช่วยพวกผมได้บ้าง ผมก็ไม่รู้อะไรมากครับ ไม่เป็นไรครับนะป๊อกเอาทีละเรื่องก็ได้ครับ ผมอยากรู้ว่าป้าสมพรเขาเอารถไปซ่อนไว้ที่ไหนล่ะครับหรือว่ามีใครที่ช่วยป้าพรเขาอยู่บ้างไหมครับ ช่วยป้าบานชื่นบานชื่น มันชื่อนะ บานชื่อนี่เป็นคนใช้ส่วนตัวของป้าสมพรน่ะนะครับ ดูสิ ดี อ่ะ ไปเก็บสิ ดี เอาของแบบนี้มาไว้ในบ้าน มันไม่เสี่ยงใช่ไหมครับ คุณสมพร นี่ฉันสมพรนะ สายตำรวจใหญ่ๆอ่ะ คนของฉันทั้งนั้น และไอ้พวกตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยนะ เอาเศษเงินของฉัน อุดปากไปก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรละ แล้วคุณสมพรไม่กลัวโดนหักหลังเหรอครับไอ้พวกนั้นน่ะ มันไว้ใจไม่ได้หรอกนะครับ ค่อยๆวางตรงนี้ ขอบคุณค่ะ อ้าว วันนี้บานชื่นไปไหนครับทำไมไม่มาช่วยคุณสมพร ก็เธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าอย่าไว้ใจตำรวจให้มากนัก ฉันก็เลยหาวิธีอื่นให้มั่นใจไง เฮ้ยบันชื่นเขาก็ไม่ได้ไปไหนไกลหรอก เขาก็ยังคอยช่วยเหลือฉันอยู่ตลอด จริงไหมจ้าบานชื่น จะบอกนะว่าข้าพันชื่อให้กลายเป็นผี เลี้ยง ดูทำหน้าเขาสิ ฉันล้อเล่นน่ะ จะเป็นไปได้ยังไงคะ ในเมื่อจากข้อมูลคุณบานชื่นถูกส่งกลับบ้านที่พม่าไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็แค่เอกสารป้าแม่พิสูจน์อะไรไม่ได้หรอก ไอ้คนมีอิทธิพลนะมันจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละทำใจดีๆไว้ก่อนนะเฮีย ตายแล้วจริงด้วย โดนขังอยู่ ทุกคน เราเห็นวิญญาณพี่บานชื่นยืนอยู่หลังบ้านน่ะ ทั้งผีทั้งเล่นของทั้งฆาตกรรม แบบนี้มันอันตรายเกินไปแล้วนะคะ ทุบทำไมคะ ถูกไปเลิกเครียดเลยสิ ยังไงพวกเราก็ห้ามยอมแพ้เด็ดขาด ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะ ถึงเวลาที่พวกเราต้องสู้กับ เราจะสู้กับป้าเขายังไงอะ ถึงเวลาแล้วที่พวกเราสองคนเนี่ย ต้องเล่นละครกันจริง ๆ
อสังเฮียน เฮียนรีวิว featuring your boy โฮมี่ปังเทปพิเศษวันนี้เราจะไปที่บ้านของใครไม่ได้ ให้เลิฟ every มัมหมี่นะ นอกจากบ้านของเศรษฐีสาวที่ certificated ที่สุดในประเทศไทย ป้าสมพรนั่นเอง อะไรฉันไม่มีเวลาว่างจะมาเล่นอะไรเพ้อเจ้อแบบนี้หรอกนะ ป้าพรครับ วันนี้โฮมเนี่ยเช็คคิวป้าพรมาแล้ว คิวป้าพรเนี่ยว่างทั้งวันเลยครับ แล้วคนขับรถป้าพรก็ลาด้วยป้าพรจะไปไหนได้ ฉันจะไปไหนไม่ไปไหนมันก็เรื่องของฉัน จะมายุ่งอะไรกับฉัน ไอ้หลานเองซวย ป้าคะไลฟ์อยู่ค่ะ เอ้ยหลานเฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปังคืออย่างนี้นะจ๊ะเด็กๆคือว่าป้าเนี่ยวันนี้มีธุระยุ่งมากเลย ป้าไม่ค่อยว่างนะคะก็เลยคิดว่าไม่สะดวกเท่าไหร่เนาะ โฮมไลฟ์แค่แป๊บเดียวเองครับป้าพร ช่วยหลานรับนี้หน่อยเนาะครับ น้องโอมตุ๊กตาหมีน่ารักมาก ไหนๆก็มากันแล้วใช่ไหมจ๊ะเอาสิเอาสิอุ้ยตายอุ้ยตายตายเป็นไรกันจ้าเด็กๆ ถ้าไม่สบายเนี่ยก็กลับบ้านไปพักไปลูกไปแล้วเด็กเร็วๆพักผ่อนลูก ฉีดน้ำมนต์ อะไรอ่ะ ฉีดอะไรอ่ะ สร้างเทคนิคทางภาพนะคะเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์โพกาค่ะ โอเค เอฟโฟ โอเค โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราไปโฮมทัวร์กันเลย ถ้าป้าสมพรเนี่ยไม่ได้มีอะไรปิดบัง จะเอาอย่างนี้จริงๆ ใช่ไหมจ้าหลาน เชิญเลยจ้ะ โอ้โห และตอนนี้เราก็มาถึงชั้น 2 กันแล้วค่ะทุกคน เห็นได้เลยนะคะเนี่ยว่าแต่งสไตล์ maximal สุดๆ เหมาะกับการมาของ Aging Society สุดๆ ป้าสมพรครับโคมว่าตรงนี้เนี่ย มันดูมีพิรุษอยู่นะครับ มีพิรุธยังไงโอ้ยป้าว่านะทุกคน เราไปดูด้านในกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ไป ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอเปิดดู ไปเถอะ เรื่องทำให้ตื่นเต้นตลอดเวลาจริง เข้ามาห้องนี้ทำไมอ่ะ จะมาขโมยอะไรอีกเหรอมานี่ เปล่านะคะ ดิฉันมาเพื่อหาหลักฐานเพื่อจะช่วยวิมานสุขมั่นค่ะ อย่างคุณนี่เหรอจะช่วยไม่มาสุขมั่น ที่ผ่านมาก่อเรื่องสักขนาดเนี้ยยังจะให้ผมเชื่ออะไรคุณอีกเหรอ จริงๆนะคะ คุณใหญ่ ตอนนี้ทางฝั่งดิฉันรู้เรื่องแล้ว ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับคุณโฮมทั้งหมด คนร้ายที่วางแผนเรื่องนี้คือคุณสมพรค่ะ คุณพูดอะไรของคุณอ่ะ จะบ้าไปแล้วเหรอ ไปออกไปเดี๋ยวนี้เลยออกไป ปล่อยค่ะ เลยจบฮะ มีเรื่องอะไรกันน่ะ ว่าไงหนูกัน เล่าให้อาฟังทีสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมล่ะ ป้าบอกแล้วว่ามันไม่มีอะไร โดนมนต์บังตาหรือเปล่า เสียใจแค่ไหน ที่หลานเอาแต่มองว่าป้าเป็นคนไม่ดี มีอะไรปิดบัง ละครมากอะอ๋อ ปิดตาจริงๆด้วย เฮ้ย พี่โฮมเฮ้ยพี่โฮมโฮมเฮ้ยเฮ้ยพี่โฮม หมด อุ้ยตายตาย อ๋อ โดนมือบังปะไม่ให้ฉีดน้ เป็นอะไรจ้าหลานกลับไปได้แล้ว ไม่ครับ ยังไงผมก็ไม่กลับ ป้าว่าหลานไม่ไหวแล้วนะ ป้าพรครับ ผมว่าป้าพรเลิกเล่นละครเถอะครับ ผมรู้แล้วนะครับว่าป้าเล่นคุณใส่มนต์ดำแล้วป้าพรก็ฆ่าพี่บานชื่นด้วย แล้วไงเหรอ
ต่อให้แกรู้ความจริงทั้งหมด แกมีหลักฐานมาเอาผิดฉันเหรอ พี่บานชื่อเนี่ยเขาดูแลป้ามาดีตลอด ถ่ายไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วนี่นะครับสิ่งที่ป้าตอบแทนเขาอะ ก็ทำไม ก็อีบานชื่นมันเป็นแค่คนใช้ แกจะไปใส่ใจอะไรมันนักหนา แต่เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันนะครับป้า เฮ้ยอยากพูดอะไรก็พูดไปเถอะ แกไม่มีวันจะหยุดบานชื่นได้ โอ้ยโถ ไอโอม แกทำอะไรบานชื่นอะ ก็ทำเหมือนทุกครั้งที่บริษัทปราบผีผมทำนั่นแหละครับ ปล่อยผีบานชื่นไปใช่ไหม ชอบการเปิดอินโทรแนะนำตัว นะครับผมขอถามอีกเรื่องนึงครับนารู้ไหมครับว่าพี่บานชื่นเขาชอบกินอะไรอ่ะ ช่วยหลานรักคนนี้หน่อยเนาะ อ๋อแล้วว่าตรงนี้คือให้แบบพีชไปทำอาหารที่บานชื่นชอบ ก็มาแล้วสิเนาะ แล้วก็เอาวิญญาณเอาศพขึ้นมาหรือวิญญาณขึ้นมาใช่ไหมอุ้ยสงสารมันชื่อดูน่ากลัวจำสแกร์ได้เลยเนี่ยฉากเนี้ยนี่สมกับเป็นตอนฮาโลวีนจริงๆโดนหลอกฆ่าด้วยสมชั้นหรอใส่ยาพิษ เอาเถอะ เฮ้ยไอ้โฮม เจอประตูแล้ว ไม่ไอ้โฮมหยุดไอ้โฮมไอ้โฮมไอ้โฮมไปอย่ายุ่งกับข้าวของฉันออกไปออกไปโฮมแกจะทำอะไร ถ้าแกทำฉันก็เท่ากับแกทำวิมานสุขมั่นด้วยแกจะทำทุกอย่างให้มันล่มสลายไปด้วยมือของแกอย่างนั้นเหรอโฮม ถ้าเกิดผมทำทุกอย่างถูกต้องเนี่ย วิมานสุขมันไม่มีวันล่มสลายหรอกครับ ฉันไม่ยอมแกหรอกพี่หงพี่หงพี่หง ไอ้โฮมจะมาแล้ว พี่ เอ้า เฮ้ย ไม่รับวะมึงรู้ว่ากูเป็นซอแล้วนี่คือคอนโยเนียวหรือไงวะ สร้อย ไอ้พิษ สร้อย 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 สร้อยสร้อยอะไรวะ พี่หง สร้อย เฮ้ย สร้อยสร้อย สร้อยพิษสร้อย ไอ้เอามา
ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับ เสียงแปลกๆที่ผมได้ยินเนี่ยมันคือเสียงจากคนตัวเล็กๆที่ป้าสมพรไม่เคยได้ยินในสำหรับผมแล้ว ผมได้ยินพวกเขาครับ โคตรเบียวเลยอะ ครอบครัวของเราเนี่ยทำลายชีวิตแล้วก็ครอบครัวคนอื่นมามากพอแล้วครับ ถึงเวลาแล้วครับ ที่ผมจะต้องทำลายคำสาปของตระกูลวิมานสุขมั่น แน่จริงก็มาดีครับ อย่ามาแกล้งทำเป็นวับอยากลองก็ catch me up แล้วขอจะเข้าตัวป้าแทนไหมอ่ะ หน้าปังๆแบบว่า ยอมแพ้เลยครับป้าสมพร หลักฐานอยู่ในมือของผมหมดแล้ว ฉันไม่ยอมหรอก ไม่มีใครจะจัดการฉันได้ทั้งนั้น ป้ามีตัวซีเคร็ตอยู่ปะ แกอีกแล้วเหรอจะไม่ปล่อยมันเรื่องอะไรเนี่ย ไอ้สมคิด แกเอาตำรวจมาจับฉันเหรอ พี่พร ผมไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้พี่ทำไปได้ยังไง พี่ไม่ต้องหนีแล้วหรอครับ เพราะผมได้หลักฐานทั้งหมดอยู่ในนี้หมดแล้ว คนขับรถของคุณสมพรสารภาพหมดแล้วนะครับแถมยังให้การซัดทอดด้วยว่าคุณสมพรเป็นคนจ้างวานให้ทำอุบัติเหตุในคืนวันนั้น นี่ถือเป็นการพยายามฆ่านะคะ แกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงแล้วฉันจะบอกว่าไม่มีอะไรไงคะคุณตำรวจคะคุณตำรวจลองดูอีกทีนึงมันไม่มีอะไร หัวติดกันเลยไหมล่ะ หัวติดกันเลยไหมล่ะ งานนี้แม่งเหนื่อยเกินงานอื่นไปละ You are so weak man เห็นซึ่งเหนื่อยไหนเลย กินอะไรอย่างเนี้ยเดี๋ยวกูทำให้ มิตรภาพ ข้าวอะไรดีนะ อันแน่ถูกยังไงกัน ไอ้บอก ไปไหน ไอ้บอก เอาไว้ดิลงหน่อยยังรู้ยังไง แอบรู้สึกว่าจบง่ายไปนะ ทุกคนตั้งใจฟังนะคะ ก่อนหน้านี้ที่คุณพีคเคยขอยกเลิกสัญญาเรื่องงานปราบผีไปนั้น ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นการทำสัญญาใหม่แทน โดยที่บริษัทปราบผีวิมานสุขมั่นไร้ขีดจำกัด จะกลับมาทำเต็มรูปแบบอีกครั้ง และทุกอย่างตอนนี้ก็ดูจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ หลังจากกรณีพิพาทระหว่างชุมชนคลองทรายแดง และตระกูลวิมานสุขมั่น คุณสหรัฐวิมานสุขมั่น หลานชายคนเดียวของตระกูล ก็ได้กลับมาคืนผลประโยชน์ให้กับคนในชุมชน ตามที่คุณสมคิดวิมานสุขมั่น ได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ค่ะ ด้านคุณสมพรวิมานสุขมั่น ก็ถูกจับในข้อหาพยายามฆ่ารวมถึงครอบครอง และค้าของผิดกฎหมาย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบหลักฐานจำนวนมาก ภายในโรงจอดรถ ส่วนอสังหาที่ขายไป ก็กลับสู่ภาวะปกติ ตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เหลืออสังหาที่ต้องขายแค่2ที่เท่านั้น คือบริษัทแห่งนี้และคฤหาสน์ประจำตระกูลค่ะ หยุดเลยนะของกู อะไร ชีโน่ของกูเฮ้ยนี่มันแล้วมึงอย่าพี่หน่อย อย่าแย่งกัน เจอของกู นี่ได้ฟังอยู่ไหมคะเนี่ย โอ้การเลิกขยันทำงานก่อน แล้วก็มาฉลองกับสัญญาใหม่ของบริษัทได้แล้วนี่ เดี๋ยวไอคีบให้เองนี่โอ้ยจิ้มนี้เป็นไงมันอร่อยไหม ได้มาแล้ว อาคิดโอ้ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า โอ้ยมานี่เลยครับอา โอ้โห โอ้โหอาเอามาฉลองครับเนี่ยโอ้ยอาถึงก็ต้องเปิดไม่ก่อนเอ้ยยังอยู่โอ้ยดูอาดี
หลังจากที่ผ่านเรื่องอะไรมามากมายเนี่ย หลานอาดูโตขึ้นเยอะเลยนะ จากเมื่อก่อนเนี่ยโตแค่เนี้ย เล็กเกินครับอาเดี๋ยวนี้ ผมโตขึ้นตั้งเยอะแล้ว เออแต่ผมก็ดีใจจริงๆนะครับ ที่ทุกอย่างใกล้จะสำเร็จแล้วคำสาปของตระกูลก็แก้ไขได้ตามที่ปู่ขอไว้อสังหาก็เหลือขายแค่2 ที่ โฮมแล้วที่นี่ล่ะโฮมเอาไงต่อ ผมตั้งใจว่า จะยกให้กับพีทปังๆเป็นเซอร์ไพรส์อะครับ ต่อให้ทุกอย่างจะจบลงหมดแล้ว แต่ผมก็ยังอยากจะทำแบบนี้เป็นเหมือนเดิม ได้ปราบผีไปด้วยกันเรื่อยๆ ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปตลอด คำว่าครอบครัวมันเกิดขึ้นมาแล้ว รักเพื่อนจริงกับเราเนี่ย มิตรภาพครับอะไรนะ เรื่องไม่จบง่ายๆหรอกฉันว่า มันเร็วไป เฮ้ยพีทเป็นไรวะ คือก่อนหน้านี้กูไปสมัครเป็นเชฟไว้หลายที่เลยว่ะ แล้วเป็นไง เขาเพิ่งตอบกูกลับมา เขารับกูแล้วอ่ะ แล้วกูได้เป็นซูเชฟเลยด้วย โคตรคูลเลยอ่ะ ดีใจด้วยนะเว้ย ที่เมืองนอกปะ แต่ว่า เชียงใหม่ ร้านที่กูไปแม่งอยู่เชียงใหม่อ่ะ ครอบครัวต้องแยกกัน มึงคิดว่าไงอ่ะ ก็ต้องรับดิวะ นี่ความฝันมึงเลยนะเว้ย รับดิ แล้วบริษัทพวกเราอ่ะ โอ้ย ไอบริษัทปราบผีนี้ก็ตั้งขึ้นมาเล่นๆตั้งแต่แรกแล้วปะ เดี๋ยวพอขายบ้านหมดนะ ปิดจ็อบเอ็นเครดิตขึ้นเลย เอ้าโฮม แล้วที่บอกว่าจะยกที่นี่ให้ ก็ต้องฉลองกันสิครับอาเย้มาไอพีทเฮ้ย ไอ้โฮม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 เฮ้ย ฉลอง น่ารักยังเขียวแดงด้วยคริสต์มาสปะเนี่ย ไม่ใช่ฮาโลวีนแล้วแหละ เย้ ฉันว่าแล้วน้องโฮก็กลับมานอนร้องไห้อยู่คนเดียวปะเนี่ย ถ้าไม่ได้อยากให้เขาไปอะมันจะโกหกแบบนั้นทำไมล่ะคะ เป็นฐานะอะไรอ่ะ เพื่อนแหละ กัน ถ้าเป็นเธอ เธอจะไม่ยอมปล่อยให้เพื่อนไปทำตามความฝันที่มันอยากได้มาตลอดเหรอ เพื่อน พูดได้จริงๆเหรอว่าไม่อยากให้ไป พูดได้ว่าอยากให้อยู่ด้วยกันตรงนี้ปราบผีไปด้วยกันตลอด มันพูดได้จริงๆเหรอ ก็เศร้านะที่ต้องแยกจากกันนะ ไม่คิดว่าเรื่องสนุกเนี่ย มันจะจบลงไวขนาดเนี้ย ถ้าคุณโฮมอยากร้องไห้ร้องกับดิฉันได้นะคะ ก็นี่น้องเขาเล่นกันดีไง เล่นเก่งๆแป๊บบีบน้ำตาได้แล้วเนี่ย เรื่องหน้าก็ต้องคู่กันอีก
หลอกให้ทำเองไม่ใช่เหรอ ดิฉันไม่คิดว่าจะขนาดนี้เลยค่ะ อีกไม่นานก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับอเมริกาแล้วเหมือนกันใกล้จะครบ100 วันปู่แล้วด้วย หมดเวลาเศร้าแล้ว ต้องรีบเตรียมงานให้ปู่ แต่ก่อนอื่นที่จะทำตามที่ปู่สั่งไว้ได้เนี่ย เราต้องนอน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  น่ารักจังวะ นอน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  แล้วคือขนาดเนี้ยจะนอนหลับไหมล่ะคะ Good night จ้า baby น่ารักตะมุตะมีมากอ่ะนิวทำไมมันเหมือนยังไม่จบ ฉันว่าแหละอาถรรพ์มันยังไม่หมดใช่ไหมล่ะ มีใครเห็นโฮมบ้างไหมครับเนี่ย สงสัยยังเสียใจเรื่องปิดบริษัทอยู่อีกนะเนี่ย เชียร์จะจากไปแบบนี้จริงดิ คิดอะไรมากอ่ะโอมมันก็ดูไม่ได้แคร์เราขนาดนั้นสักหน่อย กูจะกลับอเมริกา ฮะ อย่างแกก็คงตายไม่ดีตามปู่แกไปอีกคน ผมรู้สึกว่าที่นี่มีอะไรแปลกๆอ่ะ ปู่ครับมาหลอกล้อเล่นกันแบบนี้ไม่ตลกเลยนะครับเอาเลยผม ว่าแล้วมันยังไม่จบง่ายๆป้าสมพรอาจจะจบแล้ว แต่เรื่องราวของโหอดเห็นตัวซีเคร็ตป้าสมพรเลยพูดถึงป้าสมพรแล้วนึกว่าจะได้ดูตัวซีเคร็ตสักหน่อยว่าไอ้น้องกุมารคนนั้นคืออะไรอดดูเอาเป็นว่าป้าสมพรอาจจะจบแล้ว แต่เราว่าอาสมคิดมีอะไรบางอย่างกับทนายใหญ่อันเนี้ยสงสัยมาตั้งแต่แรกแล้วมันไม่ได้แต่เราคิดว่ามันไม่ใช่ในเชิงไม่ดีอะแต่มันน่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับแบบทำให้ปู่ไปเกิดไม่ได้เราว่ามันต้องเกี่ยวอะไรกับการที่เหมือนกับว่าวิญญาณปู่ครบ100 วันแล้วปู่ก็ยังไปเกิดไม่ได้ปู่ก็ยังอยู่ตรงนั้นแล้วไปเกิดไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นวิญญาณพยาบาทมาอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่สุดท้ายเพราะว่าทนายการพูดมาแล้วไงว่าเหลือคฤหาสน์ที่ต้องขายถูกปะแสดงว่าคฤหาสน์เนี่ยมันจะมีวิญญาณอยู่มันเลยขายไม่ได้ก็คือวิญญาณปู่นั่นเองแล้วมีเทียนดับด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาสมคิดมองอ่ะเหมือนอาสมคิดรู้อะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้วิญญาณปู่ยังไม่ไปเกิดหรือวิญญาณปู่ไปสู่สุคติไม่ได้มันต้องมีความค้างคาอะไรกันอยู่หรือเรารู้สึกว่าคุณอาสมคิดเป็นคนที่ไม่ได้เจตนาร้ายอะไรขนาดนั้นแต่เขามีจุดประสงค์แอบแฝงอะไรบางอย่างเพื่อตัวเขาเองอาจจะไม่ได้ร้ายกับโฮมคือไม่ได้หวังร้ายกับโฮมแน่นอนและฉากเมื่อกี้ตอนจบมันเหมือนกับทำให้เห็นว่าเขายังมีอะไรค้างคาอยู่โฮมจะไปเมืองนอกแล้วใช่ปะเดี๋ยวจะแยกทางกันแล้วใช่ไหมมันเหมือนกับเขากำลังรอเวลาหรือรอโอกาสอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งมันเป็นโอกาสของตัวเขามากกว่าที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำแบบว่าให้หลานเป็นอะไรขึ้นมาเราคิดว่ากับเขากับหลานน่าจะโอเคดีแต่เขากับตระกูลหรือเขากับปู่เนี่ยน่าจะมีเรื่องระหองระแหงกันเพราะอย่าลืมนะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้เป็นลูกคนสำคัญของในสายตาปู่เท่าไหร่นั้นเราไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนที่แบบทำใจได้จริงหรือเปล่าว่าฉันอยู่สบายๆไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับตระกูลนี้หรอกเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเราไม่รู้เขามีเรื่องบาดหมางใจกับพ่อเขาหรือเปล่าก็คือปู่เขาเนี่ยปู่เนี่ยหรือเปล่าเพราะถ้ามันมีเนี่ยทำให้ตัวเขาอาจจะมีความคับแค้นข้องใจกับพ่อเขาเองก็ได้แล้วว่าตรงนี้คือสิ่งสำคัญเหมือนกันที่ว่ามันอาจทำให้มันเกิดความยึดติดหรือผูกพันอะไรบางอย่างซึ่งเนี่ยต้องไปแก้กัน EP หน้าซึ่งอันนี้คือความลับสุดท้ายของตระกูลนี้เนาะก่อนจะเป็น EP 12 ก็คือว่าน่าจะเป็นแบบว่าคือด้วยความเป็นซีรีส์แล้วความเป็นภาพดีทวีสุขเขาทำซีรีส์แบบจบในตอนคือแต่ละตอนจะมีประเด็นของมันตอนนี้คือป้าสมพรเนาะรวมถึงเรื่องของการที่ว่าเราเคลียร์อาถรรพ์ทุกที่ได้แล้วนะครับผมรู้แล้วว่าต้นเหตุของอาถรรพ์ทั้งหมดคืออะไรเคลียร์หลายๆอย่างได้แล้วกำจัดฆาตกรตัวจริงได้แล้วกำจัดปัญหาของวิมานสุขมั่นกับบ้านตระกูลบ้านทรายแดงได้แล้วรวมถึงการที่ว่าพีคตอนจบด้วยการทิ้งปมเอาไว้ว่าตัวของพีชต้องไปทำงานที่เชียงใหม่
ต้องเกิดการแตกกลุ่มทั้งที่กลุ่มมันเพิ่งรวมกันได้ EP หน้าก็คือการที่กลุ่มกำลังต้องจะแตกกันกำลังจะเดินทางแยกย้ายแต่ก็ต้องกลับมารวมกันใหม่เพื่ออเจนดาหนึ่งก็คือการที่ต้องช่วยวิญญาณของปู่เอาว่า EP หน้าก็จะเป็นธีมแบบนั้นจนมาถึง EP สุดท้าย12เนาะคือการที่ให้คำตอบว่าบ้านคืออะไรแล้วว่าจริงๆมันก็เริ่มแพรมๆมาแล้วแหละว่าบ้านก็คือที่อยู่แล้วมีคนที่เรารักอยู่ด้วยหรือมีคนที่เรามีความสุขอยู่ด้วยคนที่เรารักแค่เพื่อนแหละเพื่อนไม่ใช่คนรักเพื่อนมีเพื่อนรักอยู่ด้วยโอ้ยมันต้องบอกเลยนะมิตรภาพคราบอะไรอะเนี่ยมิตรภาพคราบอะไรคือมันมีความเป็นแบบเพื่อนจริงหรือเปล่าใช่หรอเพื่อนร้องไห้เนาะโอ้แบบไม่อยากให้เขาไปเนาะก็อย่างนั้นแหละก็มีความแบบนิดนึงโอเคแต่ก็มีเพื่อนเป็นมิตรภาพที่เป็นมิตรภาพอันดีที่มันเกิดขึ้นกับตัวของโฮมแล้วโฮมก็รู้สึกเสียดายมากแล้วโฮมก็นอยมากดูแต่ตัวใหญ่พี่นะคือนอนซมอยู่บนเตียงเลยแค่พีชจะไปอยู่เชียงใหม่แล้วก็ไม่กล้าไปรังเขาเอาไว้เพราะกลัวเขาจะไม่ทำตามความฝันแต่ในมุมของพีชอาจจะแค่โฮมบอกมาว่าให้อยู่ด้วยพีชก็อยากจะอยู่กับโฮมก็ได้นะก็ไม่รู้ไงแต่คือต่างคนต่างคิดในมุมของตัวเองเนาะมุมที่เห็นเวลาเรารักใครมากๆครับหรือเราแคร์ใครมากๆเราจะมองในมุมที่เราแคร์เขามากกว่าตัวเราเสมอมันหมายความว่าเราไม่ได้แคร์หรอกว่าเราจะรู้สึกยังไงหรือเราจะรู้สึกแย่แค่ไหนแต่เราอยากจะให้เขาได้มีความสุขที่สุดแล้วเราก็มาหลอกตัวเองว่าสิ่งนั้นมันทำให้เรามีความสุขซึ่งมันอาจจะไม่ทำให้เรามีความสุขก็ได้นะมันอาจจะไม่สิ่งที่เราตรงใจเราต้องการแต่อย่างน้อยมันทำให้มันตรงใจเราคิดแทนเขานะมันตรงใจกับที่เขาต้องการมันคือสิ่งทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นคือโดยพื้นฐานของคนเวลาเราแคร์ใครมากๆเราจะคิดแบบนี้มันเหมือนกับพ่อแม่คิดแทนเราครับว่าเราต้องทำแบบนี้แหละมันถึงจะดีเราต้องเรียนสิ่งนั้นมันถึงจะดีเราต้องทำอาชีพนี้สิมันถึงจะดีเราต้องมีบ้านแบบนี้สิต้องมีรถแบบนี้สิมันถึงจะโอเคเพราะเป็นห่วงเลยคิดแทนเราโดยไม่ถามเราเลยว่าเราอยากมีบ้านมีรถไหมเราอยากทำงานอาชีพอะไรเขาไม่ได้สนใจเขามองในสิ่งที่เขาแคร์และเขาก็คิดว่าแม้เขาจะเจ็บปวดเขาก็โอเคเขาต้องหาเงินเขาต้องทำอะไรโอเคแล้วว่านี่คือสิ่งที่คนเขาแคร์กันเราแคร์คนรักก็เหมือนกันฮะเรามองว่าถ้าคนรักไปอยู่เมืองนอกใจเราไม่อยากเขาอยู่หรอกแต่มันเป็นโอกาสของเขาเราก็อยากให้เขาไปอยู่เมืองนอกให้เขาไปอยู่ต่างที่ต่างทางแม้ใจเราอยากให้เขาอยู่ที่นี่ก็ตามบางทีความแคร์กันแต่ความแคร์กันนี่แหละมันคือจุดอ่อนของมนุษย์ตรงที่ว่าพอเวลาเราแคร์คนที่เรารักมากจนเกินไปหรือเราแคร์คนนั้นจนเราลืมถามตัวเองว่าเราต้องการแบบนั้นหรือเปล่ามันจะขาด process นึงไปคือการที่ว่าเราได้ถามเขาหรือยังว่าเขาอยากทำไหมเขาอยากไปไหมและอย่างนึงคือบางครั้งก็เข้าใจความเป็นมนุษย์เนาะเวลามนุษย์ครับผมเมื่ออีกฝั่งหนึ่งเขารีแอคแบบเสแสร้งหรือหลอกมาว่าไปเถอะดีไปเลยฉันเชียร์เธอแม้ใจหรือเขาอยากจะไม่อยากทำกับการที่ออกแบบพูดตรงๆว่าลึกๆฉันก็อยากให้เธออยู่ตรงนี้นะเราเขาซับซ้อนค่ะเราก็จะคิดว่าถ้าเราพูดแบบนั้นออกไปเขาอาจจะรู้สึกสงสารเราและเขาก็อาจจะรู้สึกว่าแคร์เราเหมือนกันแล้วก็อยากจะอยู่กับเราทั้งที่จริงๆเขาไม่อยากทำก็ได้เพราะมนุษย์ไม่มีความซับซ้อนแบบนี้ทำให้การคุยกันตรงๆมันยากเราก็เข้าใจเคสแบบนี้มันยากมากๆนะคะที่จะได้คุยกันตรงๆเช่นสมมติถ้าโคมจะออกไปบอกว่าพีชฉันอยากให้เธออยู่ตรงนี้นะพีชก็คงจะอยู่แหละแต่บางทีในมุมของพีชอาจจะอยู่เพราะได้ถามตัวเองหรือยังว่าอยากอยู่เรื่องแบบนี้มันต้องตกผลึกก่อนนะผมซึ่งมันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกับแบบสิ่งที่ดีที่สุดในการเกิดเหตุแบบนี้คืออย่าพยายามไล่อีกคนหนึ่งไปอย่าพยายามผลักให้เขาไปเลือกทางนั้นอันนี้คือสิ่งที่มันควรจะเป็นนะหมายความว่าในกรณีของโฮมกับพีชอย่างเงี้ยเรารู้ว่าพีชจะได้ไปใช่ไหมเราอย่าไปพูดเยอะแบบว่าพีชจะไปเลยมันเหมาะกับแกกันดีที่สุดไม่ต้องไปพูดเยอะเราแค่พูดครั้งแรกอย่างเงี้ยจบแล้วว่ามันก็ดีสิถ้าเธอไปมันก็ดีกับเธอที่เหลือปล่อยให้เขาเป็นหน้าที่ตัดสินและที่เหลือเราก็แค่เก็บเอาไว้ในใจหรือเราไม่ต้องไปแบบเชียร์อัพจนกว่าเขาจะตัดสินใจดีแล้วว่าเขาจะไปจริงๆนั่นคือวันที่เขาเดินทางไปแล้วเราค่อยแบบว่ายินดีกับทุกทางที่เธอไปนะหรือเราจะบอกว่าคิดถึงนะเราคงต้องบอกอ้อมนิดนึงแต่เราคงไม่แต่ถ้ายิ่งคุณไปผลักเขาว่าแกไปอย่างนั้นดีแล้วเลยเลือกทางนั้นสิเว้ยไปอยู่ตรงนั้นเลยเว้ยดีเลยอีกฝั่งหนึ่งกลับจะคิดกลับกันนะว่าตกลงแกให้ทันไปอยู่จริงๆใช่ปะแกจะไม่รังฉันหน่อยหรอมันจะกลายเป็นอีกฟีลลิ่งนึงแทนเนาะอันนี้เราว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้มนุษย์มันซับซ้อนคือการที่ว่าบางทีเราพูดทีเราจบในเรื่องบางเรื่องที่มันรู้สึกว่าเราอยากจะรังเขาไว้หรืออยากให้มันเซนซิทีฟปล่อยให้เขาได้มีพื้นที่ในการคิดหาคำตอบให้กับตัวเองแล้วถือว่าเราจะได้คำตอบเองว่าเขาอยากไปหรือเขาอยากอยู่ถ้าเขาอยากไปเราก็ต้องยอมรับในตรงนั้นเนาะแต่เราก็ไม่ได้ย้ำไปว่าคุณดีใจด้วยที่ไปแต่เราแค่จะบอกว่าส่งด้วยความอำลาที่ดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเขาได้คิดมาแล้วเขาไม่อยากไปอันนั้นแหละคือคำตอบที่เขาคิดมาแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามันตรงกับใจเราก็ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกว่าแกไปเถอะไม่ต้องมาคิดแทนเราไม่ต้องมาห่วงเรา
รู้สึกว่าทุกคนมันมีหน้าที่ในการตัดสินใจเนาะแค่เราอย่าทำตัวให้รู้สึกว่าเป็นปัจจัยให้เขาต้องแบบคิดว่าเขาจะไปหรือไม่ไปหมายความว่าถ้าเราทำรู้สึกว่าเราทำตัวมีปัญหาน้อยเขาจะไปเขาก็ห่วงเราเขาก็จะไม่ไปอยู่ดีถูกปะมันจะกลายเป็นการผลักกันไปผลักกันมาแล้วว่าตรงนี้เป็นอะไรที่มันเซนซิทีฟมากๆเลยแต่ส่วนเราเชื่อว่าคุยกันได้แต่อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเรารู้ว่าเพื่อนเราเป็นสายตรงๆเนาะเราอาจจะต้องบอกไปตรงๆว่าแกไปตรงนั้นดีนะเป็นโอกาสของแกแต่ลึกๆอ่ะฉันก็คิดถึงแกมากแน่ๆเลยอ่ะฉันก็อยากอยู่กับแกแล้วว่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แฟร์ๆมากกว่าแต่ถ้าฟีลลิ่งแบบนี้คนเซนซิทีฟทั้งคู่แล้วว่าค่อยอารมณ์อร่วยอย่าผลักแล้วว่าสิ่งที่พีชโฮมทำก็น่าจะถูกนะคือเชียร์ทีเดียวแล้วเราเองก็ไปนอยอยู่ที่แบบว่าห้องตัวเองอะไรเงี้ยเก็บความรู้สึกเอาไว้ว่าตัวเองรู้สึกแบบทำเป็นแบบร่าเริงสดใสขึ้นมาแต่ถ้าสนิทกันมากจริงๆจะรู้ว่าร่าเริงแบบนี้ผิดปกติก็อยู่ที่ว่าเดี๋ยวรอดูซิว่าอีพีหน้าเขาจะคุยกันยังไงแต่คิดว่าเขามีถามกันนี่ว่าตรงนี้จะฉันไปจริงๆหรอหรือว่าเราจะแยกกันจริงๆหรออีกฝั่งหนึ่งก็เลยเล่นบทแรงเลยว่าเดี๋ยวฉันจะไปอเมริกาแทนอะไรเงี้ยก็เลยเป็นการแบบให้อีกคำตอบหนึ่งโดยการที่ว่าไม่ได้ให้เลือกทางนะเพราะเดี๋ยวเธอไปฉันก็จะไปโหอย่างเงี้ยมันจะทำให้ดึงอารมณ์ได้ดีมากขึ้นแล้วว่ามันอาจจะเป็นเทคนิคของการเขียนบทด้วยแหละเพื่อดึงอารมณ์ตัวละครในความเป็นจริงอาจจะเหมือนกับแบบตัวละครไม่ได้อยากจะไปอเมริกาและพูดออกไปจงแจ้งขนาดนั้นหรอกมันแค่ทำใจไว้ว่าสุดท้ายฉันอาจต้องไปอเมริกาแล้วเขาไม่อยู่แล้วรอดูครับว่าคนเขียนบทจะพาเราไปทางไหนแต่ต้องชมนะว่าภาพดีทำบทอะไรแบบนี้ดีคือเขาเป็นคนทำบทที่แบบมีความแบบว่าเล่นกับอารมณ์คนดูดราม่าแล้วมีความซับซ้อนและหลอกคนดูเก่งเรื่องอย่าง Gifted ที่เคยทำมาเนี่ยยังพอเดาได้นะว่าเรื่องจะเป็นยังไงแต่เรื่องแบบนี้ด้วยความที่มันเป็นแบบมาเป็นธีมปราบผีแล้วมันไม่รู้ว่าผีตัวไหนจะมามันไม่มีการบอกก่อนเพราะฉะนั้นมันเขียนบทได้แบบไม่มีทางคนดูจะเดาออกคือคนดูไม่มีทางเดาออกคนดูอาจจะเดาได้ประมาณแต่พวกเราประมาณนี้ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยที่ผิดปกติอย่างมันต้องมีอะไรบางอย่างมันก็มีจริงๆแหละแต่มันอะไรล่ะอันนี้เราไม่ทางเดาออกเลยเพราะมันแบบเขาเล่นแบบจบใน EP แล้วเขาก็เก็บความเป็นแบบตีมใหญ่ๆไว้คือมิตรภาพของสองคนอยากจะอยู่บ้านนี้หรือการที่ดูน่าสงสัยนะเขาเก็บธีมพวกนี้เอาไว้เพื่อจะให้คนเหมือนกับว่าเป็นฮินต์แล้วก็คอยตามซีรีส์นี่คือเทคนิคของการเขียนซีรีส์ที่ดีนะมันจะไม่เหมือนละครแต่มันเหมือนกับเป็นแบบว่าทำหนังเรื่องนึงยาวๆแล้วก็มาตัดแบ่งเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีความรู้สึกพีคในแต่ละตอนบางตอนอาจจะดูน่าเบื่อบางตอนก็จะมีความมีสนุกมากๆเลยซึ่งแบบนี้เราจะพอเดาออกว่าปลายทางมันจะประมาณไหนมันจะพอภาพใหญ่ๆออกแต่ซีรีส์ที่ดีมันจะเป็นแบบนี้เหมือนซีรีส์ฝรั่งที่มันจบในตอนจนเราไม่รู้ว่าปลายทางมันจะเล่นอะไรกับเรามันจะพลิกไปแบบไหนมันจะออกมาหัวก้อยคือเดาไม่ได้นี่คือสิ่งที่เราสึกว่าเขาทำได้เก่งมากๆในมุมภาพดีแอบขายขอตัวเองด้วยนะอินิกมาคนมนเวทอย่างหนึ่งนะรู้สึกว่าถ้าเราจับทางภาพดีออกนะภาพดีทำซีรีส์มิตรภาพได้ดีนะแต่ไม่รู้เป็นเพราะเตนิวหรือเปล่าด้วยเพราะเตนิวเนี่ยเขาเล่นกันบทแบบนี้มันเคมีดีอยู่แล้วมันมีตัวของมุกแล้วก็ตัวจันเฮเข้ามาด้วยมันทำให้ทุกอย่างมันกลมกล่อมมากขึ้นแล้วมันก็เล่นกันเข้าขามากขึ้นแล้วต้องชมว่าเตกับนิวการแสดงพัฒนาขึ้นเยอะมากแล้วก็สามารถที่จะบีบน้ำตาหรือเล่นฉากดราม่าได้สูงให้เราเชื่อได้จริงๆว่ามันเป็นฟิลแบบนั้นการแสดงเขาเก่งขึ้นเยอะมากจากหลายๆปีก่อนแล้วว่าอันนี้คือส่วนผสมที่ลงตัวส่วนหนึ่งด้วยแหละมันทำให้ซีรีส์ออกมาแล้วมันโอเคและกลมกล่อมขนาดนี้มันทำให้ทำถึงเวลาเศร้าก็รู้สึกอินตามเวลาเสียใจก็รู้สึกว่าแบบอินไปกับเขาสนุกก็สนุกไปกับเขาแล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่ภาพดีทำได้ดีในมุมของมิตรภาพเพราะฉะนั้นเราแต่พอเป็นซีรีส์วายภาพดีจะทำจริงจังคือภาพดีติดความจริงจังนิดนึงแล้วก็ติดความเขียนบทเก่งเพราะฉะนั้นพอมันติดความจริงจังและเขียนบทเก่งเนี่ยบางทีมันจะขาดความดรีมมี่นิดนึงขาดความแบบฝันลอยๆพอมาทำซีรีส์วายแบบจริงจังแบบหวานโรแมนติกเขาจะแบบมันจะไม่เข้ามือภาพดีเท่าไหร่มันเหมือนกับว่าทำแล้วจะเหมือนแบบมันไม่มีความโรแมนติกเท่าไหร่แต่โรแมนติกของเขาจะต้องเกิดจากความที่มันมีเคมีของตัวละครและเกิดจากมิตรภาพบางอย่างแล้วมันสร้างขึ้นมาเองหรือ2คนมันมีเคมีต่อกันจริงๆแล้วมันอย่างนี้มันจะเกิดแล้วว่าเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีเลยในมุมของแบบตรงนั้นนะด้วยความที่แบบบิวเคมีได้ดีบิวความเป็นมิตรภาพได้ดีแล้วก็แฝงความเป็นเหมือนแบบให้คนได้จิ้นได้แล้วว่าอย่างเงี้ยเวิร์กเพราะมันก็มีซีรีส์แบบนี้เยอะเหมือนกันที่เหมือนกับว่าไม่ได้วายจ๋าแต่มันก็เป็นมิตรภาพให้เราจิ้นเนาะโหแบบดังๆก็อย่างเงี้ยตัวล่าสุดเลย High School Frenemy อย่างเงี้ยก็จิ้นกันเนาะทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะเนี่ยบอกแล้วมิตรภาพคราบอะไรนั้นคราบศัตรูนี่คราบอะไรไม่รู้อะไรเงี้ยก็เนี้ยหรือปรมาจารย์ที่มาอะไรเงี้ยคล้ายๆกันแล้วว่าอย่างเงี้ยทำออกมาได้ดีรอดูครับผมชื่นชมงานของภาพดีมากแล้วก็รอผลงานต่อไปในอนาคตเนาะทีมงานเก่งมากรวมถึงซีรีส์รอต่อกันอีก2 ตอนว่าจะเป็นยังไงนะ EP นี้ก็ให้เห็นแล้วว่าแบบ
สงสารเนาะสงสารคนใช้อ่ะสงสัยแบบบานชื่นแบบโหแบบโดนโยนลงบ่อให้ตายอย่างเงี้ยแบบโหโหดมากอ่ะแต่เรื่องก็ทำเป็นเหมือนกับแบบไม่ได้เห็นถึงความโหดขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าในอินดีเทลอ่ะป้าสมพรโหดมากและน่ากลัวมากโอ้ดีว่าอยากให้ของเข้าตัวแต่ของไม่เข้าตัวโดนทุบไปตั้งหลายอย่างเลยนะไม่เข้าตัวนะครับผมแล้วก็เล่นกับความเป็นคุณใส่เนาะถ้าดูอินิม่ามาจะเก็ตหลายๆอย่างเช่นแบบพวกแบบม่านบังตามนบังตาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นฟิลแบบนั้นก็รอติดตามชมนะครับผมตอนต่อไปประมาณนี้กับบ้านเราออนเซล EP ที่ 10 นะครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้เซลทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมวันนี้ Happy Halloween นะครับกุ๊กกูนะครับผมเมื่อกี้แต่ตอนนี้ต้องไปสลิปปี้แล้วครับผมเมื่อกี้น้องโฮมบอกว่าต้องไปนอนดีกว่าวันนี้ไปกันนะครับบ๊ายบาย